าวเด่นเจาะประเด็นดังถึง3 เมตรเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กงดออกจากฝั่งประกาศเตือนเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ตอนนี้วินาทีนี้อัปเดตสถานการณ์ล่าสุดที่ภูเก็ตก่อนนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างกับการค้นหานะคะนักท่องเที่ยวในตอนนี้กับคุณประพันธ์ขันพระแสงค่ะหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดภูเก็ตสวัสดีค่ะคุณประพันธ์คะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับค่ะอัปเดตสถานการณ์สั้นๆนิดนึงก่อนคุณประพันธ์ตอนนี้สถานการณ์เรือของฟีนิกซ์ใช่ไหมคะที่ยังหานักท่องเที่ยวอยู่เป็นยังไงบ้างคะเรียนอย่างนี้ครับเรือที่ยังหานักท่องเที่ยวยังไม่พบยินนะครับมีอยู่2 ลำนะครับเรือฟีนิกซ์เนี่ยเรือฟีนิกซ์เนี่ยมีทั้งหมดนะครับทั้งหมดอยู่ก็ที่56 คนนะครับครับแล้วก็เรือเซเรนิต้าเนี่ยก็ยังอีก2 คนที่ยังไม่เจอเป็นนักท่องเที่ยว1 คนและลูกเรือ1 คนรวมทั้งหมดตอนนี้ยังค้นหาอยู่58 คนครับข้อมูลล่าสุดครับนะครับ58 คนคือเนี่ยเราค้นหากันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ครับเพราะแต่ว่าเมื่อคืนเนี่ยมีข้อจำกัดในเรื่องของความมืดนะครับความมืดแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับเรือเล็กออกไม่ได้เลยเรือใหญ่ก็รัศมีการดูทัศนียทั่วไปก็ประมาณ500 เมตรเองนะครับไม่เกินก็ใช้สปอตไลท์2ก็หากันไม่เจอครับเจอเฉพาะที่ทางภาคชาวเรือด้วยกันเจอนักท่องเที่ยวที่สวมเสื้อชูชีพเรียบร้อยนักท่องเที่ยวจีน1 รายก็เสียชีวิต1 รายเจอเมื่อคืนก็นำขึ้นมาประมาณเกือบเที่ยงคืนครับในส่วนอีก58 รายเนี่ยก็ค้นหากันนะครับค้นหาเป็นตอนเมื่อคืนเนี่ยค้นหาเป็น3 วงรอบในเนี่ยเป็นของทางทัพเรือภาคที่3นะครับใช้เรือประมาณ 3-4 ลำกับเรือตำรวจน้ำแล้วก็รอบนอกก็เป็นเรือของชาวประมงที่ช่วยกันค้นหา4 ลำเรือทั้งหมดเกือบ10 ลำ 9 ลำนะครับค้นหาเมื่อคืนก็ไม่เจอนะครับวันนี้เนี่ยท่านผู้ว่าได้สั่งการตั้งแต่เช้าตั้งแต่6 โมงแล้วครับใช้เฮลิคอปเตอร์บินขึ้นไปวนปูพรมค้นหานะครับแล้วก็ถ้าเจอก็ชี้เป้าไว้เรือตอนนี้มีเรือของทางทหารเรือ4 ลำนะครับที่ลงไปแล้วในพื้นที่แล้วพร้อมชุดประดาน้ำกับของตำรวจน้ำอีก1 ลำเรือหลวงเรือสุเทพแล้วก็ทางเรือกำลังประสานเรือของทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งอีก ลำ หนึ่งจะลงไปค้นหาครับคุณประพันธ์ครับขออนุญาตถามแบบนี้ในจุดที่เรืออับปางเนี่ยมันมีใกล้กับเกาะหรือว่ามีจุดอะไรที่เรือเนี่ยเขาวิ่งมาจากเกาะราชาที่จะกลับมาวังเกาะภูเก็ตนะครับในระหว่างที่จะวิ่งมาระหว่างที่จะถึงหัวเกาะเอระหว่างเกาะเอกับเกาะราชาเนี่ยนะครับก็มาเจอคลื่นลมแรงกระทันหันคลื่นลมแรงเนี่ยเมื่อลักษณะการเกิดเนี่ยมีทั้งลมทั้งฝนและใช้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงฮะแล้วก็หมดไปเลยนะครับคลื่นสูงประมาณ4 เมตรตามที่เช็คนะครับ4 เมตรแล้วก็ซัดโดนเรือฟีนิกซ์ก็ทำให้เอียงนะครับเอียงก็นักท่องเที่ยวก็เทไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็มาอีกลูกหนึ่งก็พลิกเลยจมเลยครับค่ะนะคะแล้วดูเช้านี้แล้วแบบอุปสรรคที่แบบจะทำให้เราหาเจอนักท่องเที่ยวเหล่านี้นี่ดูน่าจะยากตอนนี้ถ้าเกิดในอ่าวฉลองที่อยู่ตอนนี้ที่ตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นี้นะครับขึ้นลมแรงแต่ข้างนอกเนี่ยเทคว่ายังมีขึ้นลมแรงอยู่ครับแต่ตอนนี้ใช้เรือขนาดใหญ่ของทางทหารเรือแล้วก็ตำรวจน้ำลงไปค้นหาอยู่ครับค่ะนะคะต้องถามถึงความหวังค่ะดูจากการทำงานของเจ้าหน้าที่เรายังมีความหวังถึงว่าจะเจอทั้ง58 คนนี้ไหมคะผมพูดให้ฟังนิดนึงนะว่าตอนนี้เกรงกันว่านักท่องเที่ยวนี่จะติดอยู่กับซากเรือหรือเปล่านะครับก็ให้ทางเรือเนี่ยทางทหารเรือเนี่ยลงไปตรวจสอบแล้วก็ใช้นักประดาน้ำลงไปดำดูครับค่ะแต่เรือ2 ลำนี้มันจมลงไปแล้วใช่ไหมคะเมื่อคืนที่จมไปแล้วครับจมไปแล้วครับเรือฟีนิกซ์เนี่ยจมทันทีนะครับส่วนเรือฟีนิกซ์นี่จมประมาณสักตี 1เมื่อคืนครับครับขออนุญาตสอบถามอีกคำถามคือในส่วนของเรือฟีนิกซ์ที่มีผู้โดยสารรวม105 คนเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นจำนวนปกติหรือว่ามันมากกว่าปกติอะไรไหมครับผมคือเรือนี้เนี่ยเขาบอกว่าตามที่จดทะเบียนเนี่ย120 คนครับที่ข้อมูลของเจ้าท่านะครับไม่เกินนะครับแล้วก็เช็คเรื่องชูชีพกันก็บอกว่าใส่ชูชีพกันทุกคนนะครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ว่ากระทันหันลมขึ้นลมแรงกระทันหันแล้วก็หายไปเลยครับไม่ใช่ว่า
ตลอด ค่ะ มาแรงมากส่งถึง4 เมตรก็บอกครับ ค่ะ แต่จริงๆช่วงนี้เราห้ามออกเรืออยู่แล้วใช่ไหมคะสำหรับนักท่องเที่ยว คือ ห้าม ในเรื่องแจ้งเตือนนี่จังหวัดภูเก็ตเองได้แจ้งเตือนตั้งแต่วันที่4แล้วครับ ครับ ค่ะ ครับ นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ให้เตือนให้ห้ามกันอยู่เดี๋ยวเราติดตามนะคะ ปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวคุณประพันธ์อาจจะต้องทำงานตรงนี้อยู่ด้วย อันนี้เดี๋ยว ใช่ครับกำลังยุ่งเลยครับ ค่ะขอบคุณคุณประพันธ์วันนี้ยุ่งก็ยังสละเวลาขอบคุณสำหรับ ครั ข้ บ อมูลคุณประพันธ์สวัสดีค่ะค่ะนะคะ คุณประพันธ์ขันประแสงหัวหน้าปภภูเก็ตด้วยเปิดข่าวเด่นเจาะประเด็นดัง